ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่2นะครับ เมื่อเช้านี้เราตื่นขึ้นมาจากสวนศิลป์ลานนานะครับ แล้วก็ทานอาหารเช้าที่นั่นก็เสร็จแล้วก็ออกเดินทางนะครับ โดยเราออกเดินทางโดยใช้รถตู้5 คันนะครับ ส่วนรถบัสเราจะสแตนบายไว้ที่โรงแรมนะครับ5 คันนี้เดินทางมาจนถึงแม่สอดนะครับ ระยะทางก็ประมาณจากโรงแรมสวนศิลป์ลานนามาถึงนี่ก็ประมาณ70 กิโลนะครับเมื่อกี้ก็ผ่านด่านมีตม.ตรวจคนเข้าเมืองนะครับเรามาพักที่ปั๊มปตท.เรียบร้อยนะครับโชเฟอร์ได้บอกพวกเราว่าปั๊มนี้เป็นปั๊มสุดท้ายของเส้นทางไปถึงอุ้มผางนะครับเป็นปั๊มปตท.สะอาดมากนะครับต่อไปก็จะยาวไปประมาณ170ใช่ไหมครับโชเฟอร์ครับ170 กิโลเมตรนะครับเราจะยาวไปอีก170ถึงอุ้มผางอีก170 กิโลเมตรถึงอุ้มผางนะครับแต่อีก80 โลจะมีที่พักอ้วมเปี้ยมศูนย์อพยพที่พักครับผมใน5 คันนี้นะฮะก็มีสมาชิกเราคันละประมาณ10 ท่านนะครับรถจะวิ่งตามหลังกันไปนะครับสำหรับคันที่เราอยู่นี้ก็เป็นคันที่5นะครับสมาชิกก็10 ท่านครับมีพี่นันด้วยนะครับพี่นันคนสวยนะครับมีหัวหน้าชุดด้วยนะครับผมเป็นหัวหน้าคณะกลุ่มที่3ข้างหลังขอซูมหน่อยข้างหลังหัวหน้ามาค่ะข้างหลังนะครับไปแล้วครับคุณอรวรรณอยู่ตรงไหนคุณอรวรรณโอมาครับผมครบ10 ท่านครับผมครับก็เป็นสมาชิกของคันที่5นะครับผมอีกสักครู่แล้วก็จะเดินทางกันยาวนะครับรถขึ้นมาใหม่ๆนี่มีคนสงสัยว่าถุงที่อยู่ข้างหน้านี่เอาไว้ขยะหรือเปล่านะครับก็สันนิษฐานกันไปสันนิษฐานกันมาปรากฏว่าน่าจะเป็นถุงใส่อาเจียน ประสบการณ์ของโชเฟอร์คงจะเยอะนะครับเตรียมมาให้เลยนะครับเพราะว่าโค้งมีทั้งหมดกี่โค้งนะครับโชเฟอร์ครับ1,219 โค้ง1,219 โค้งนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับน่าจะเป็นโค้งมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับสักครู่ถ้ามีจุดท่องเที่ยวหรือแหล่งสำคัญก็จะนำเสนอท่านสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับครับนี่ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าม่อนหินเหล็กไฟนะครับชื่อม่อนหินเหล็กไฟด้านขวานะครับด้านขวาจะเป็นทางนู้นนะฮะจะเป็นฝั่งพม่านะฮะไม่กี่กิโลนะครับเส้นทางนี้เรากำลังมุ่งหน้าลงด้านใต้นะครับนึกว่าจะไปทางทิศตะวันออกไม่ใช่นะครับลงหน้าทั้งด้านอันหน้าไปทางทิศใต้นะครับกำลังขึ้นเนินนะครับเส้นทางนี้นะครับไกด์ซึ่งเป็นโชเฟอร์ของเรานะครับก็ได้บอกว่าไปถึงแม่เสลียงได้นะครับโดยใช้รถตู้ครับผมถ้าใครมารถทัวร์รถบัสขนาดใหญ่ก็ต้องถ่ายขึ้นรถตู้นะครับท่องเที่ยวไปในเส้นทางนี้นะ2 เลนครับนี่ยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับโชเฟอร์ครับยังเล็กๆนะถ้าก่อนจะถึงอุ้มผาง30 โลเขาเรียกดอยลอยฟ้านะครับอันนั้นสูง
ลิฟต์เลย ต้องคอยดูดอยลอยฟ้านะครับ น่าสนใจครับผม บางทีฮอจะบินต่ำกว่าดอยนี้ ดอยห้วยหมดอีก1 กิโลครับเริ่มมีภูเขาย่อมๆแล้วนะครับ เริ่มสวยเหมือนกับเส้นทางไปจังหวัดเลยแล้วแถวนี้สภาพพืชพันธุ์ก็ดูเขียวชอุ่มดีกว่าที่อื่นนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นอากาศดีเนื่องจากว่าเป็นอากาศในที่สูง แล้วก็ดินก็น่าจะดีด้วยนะครับดินเหมือนกับแถวกันทะลักอำเภอกันทะลักสิเกตที่เขาปลูกทุเรียนฮิตทุเรียนภูเขาไฟนะครับบรรยากาศอากาศดีต้นไม้งอกงามสีเขียวแถวนี้คนที่อยู่แถวนี้น่าจะเศรษฐกิจดีจากการเพาะปลูกนะครับพวกผักผลไม้ผักนี่ก็ไกด์เราก็บอกว่าปลูกเยอะจนได้ส่งตลาดไทยนะครับดอกไม้ปักคลองตลาดหรือแม้แต่พริกส่งไปถึงขอนแก่นนะครับมันฝรั่งปลูกที่นี่นะครับแล้วก็เอาไปทำขนมมันฝรั่งกรอบยี่ห้อเรนะครับปลูกที่นี่แล้วเอาไปผลิตเป็นมันฝรั่งทอดกรอบนี้อยู่ที่จังหวัดลำพูนครับผมมีโรงงานผลิตที่นั่นนะครับแล้วก็ส่งขายทั่วประเทศนะครับแสดงว่าดินที่นี่อุดมสมบูรณ์ดีมากนะได้ผลผลิตออกมาป้อนสู่ตลาดผักผลไม้ทั่วประเทศนะครับก็แจ้งสมาชิกสถานีกาชาตินะครับสำหรับคุณหน่อง คุณหน่องได้ย้ายไปอยู่ที่สุรินทร์แล้วนะครับมารอบที่แล้วนี่คุณหน่องเป็นพ่อทททที่นี่นะต้อนรับเราเป็นลูกเมืองอุบลนะลูกหลานเมืองอุบลเราเพิ่งย้ายไปวันที่1นี่เองนะ1 กันยา1 กันยา1 ตุลาวันที่1 ตุลา1 ตุลานี่เองครับย้ายไปที่สุรินทร์แล้วนะครับผมวันนี้พวกแม่ๆก็คงไม่ได้เจอคุณหน่องนะครับผมครับทางด้านขวามือนะครับเนี่ยทางด้านขวามือก็จะเป็นทางแยกไปพบพระครับอีกประมาณ15 กิโลถึงอำเภอพบพระครับติดชายแดนพม่าครับทีรอซูตามป้ายก็เหลืออีก160 กิโลเมตรนะครับทีรอซูนะครับบ้านอุ้มเปี่ยม53อุ้มผาง152ครับผมการนั่งรถชมวิวทิวทัศน์นี่ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเหมือนกันเรามาหน้าฝนนะครับต้นไม้เขียวชมอุทยานแห่งชาติน้ำตกพรเจริญท่าเจริญอีก100 เมตรเนี่ยนะโรงงานรับซื้อมันวัตถุดิบที่ไปผลิตเลอยู่ขวามือนี่ครับขวามือด้านขวามือนะคะด้านขวามือโรงงานรับซื้อมันของบริษัทเลจะกินเล่ว่ากินเนี่ยแหละครับเนี่ยเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยครับที่ผลิตส่งในประเทศไทยเนี่ยครับคือรับซื้อวัตถุดิบที่เป็นมันฝรั่งเอาไปป้อนโรงงานนะครับผมไม่ใช่ตัวโรงงานผลิตเริ่มเห็นผลไต่เขาแล้วนะครับเริ่มขึ้นแล้วที่นี่อยู่บนยอดเขาเลื้อยตลอดแต่เราไม่รู้ว่าเราอยู่บนยอดอ่ะเดี๋ยวมองลงมาขึ้นลิฟต์ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเรากำลังไต่ระดับขึ้นไป
สูงถ้ามองเห็นถนนข้างล่างเลยนะครับแต่ยังไม่ถึงจุดที่สูงที่สุดนะครับ จุดสูงสุดเลยกุ้มเปี้ยมปิดก่อนถึงดอยลอยฟ้ามันจะเขียนว่าจุดสูงสุด แล้วก็ป่าดงดิบเขตป่าดงดิบตรงนั้นแต่จุดสูงสุดเรามองไม่เห็นอะไรเงี้ยมันเป็นป่าแต่ว่าตรงนั้นคือสูงสุด เมื่อกี้ผ่านมาถ้าเราเงยหน้าขึ้นมองจะเห็นถนนเส้นเนี้ยที่เรากำลังอยู่เนี่ย ครับ ลิบ เนี่ยเดี๋ยวเรามองเห็นทางซ้ายเนี่ย ๆจะเห็นถนนข้างล่างนะนี่เองครับนี่เอง มองเห็น ครับ อย่างบนนู้นก่อนบนนู้นมองเห็นกว่าสวยกว่าต้นไม้เขา นั่ ตั น ดนะ นั่นคือถนนข้างล่างเมื่อกี้นี่ครับที่เรามา ที่เราเห็นตรงนู้นนั่นนะเขียวๆนั่นไม่ใช่สนามหญ้านะครับผักกะหล่ำนะครับผักกะหล่ำทรงอีสานทรงตลาดไทยเนี่ยที่นี่ทั้งนั้นเลยเนี่ยกะหล่ำที่รถสองแถว ไม่ใช่สนามหญ้านะมัน ไม่ใช่สนามหญ้านะครับ ที่มองเห็นนั่นเรียบ นี่ตรงนี้นี่ครับบรรยากาศสวยก่อนที่จะลงเขาไป คอยนะมาตากขาไปจังหวัดรับโทรศัพท์มาให้ไปนับถือเดี๋ยวนะคนทานคนเดี๋ยวไปสายมือกันนะทำไปเสร็จแล้ว บรรยากาศสวยนะช่วงนี้บรรยากาศสวยครับมีเมฆมีหมอก ๆยังไม่เท่าไหร่หมอกยังไม่ได้บางวันนี่หมอกเต็มหมอกเริ่มลงที่เราอยู่เฉยๆนะ ตรงนี้ที่เป็นสีชมพูกูฮะอะไรเนี่ย กูกับ กูฮะ กู กอ ก็ ฮะก็กูฮะก็ครับผมจะไปจะมาก็ต้องผ่านก่อนแวะถึงจุดพักระหว่างทางครับกูฮะก็เป็นตลาดของฝาก